สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้รวบรวมซีรีส์น่าดูแนวปัจจุบันครึ่งปีแรกมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์เรื่องแรกในช่วงต้นปีกันก่อนเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องเกมรักข้ามบทบาทซีรีส์มาแรงภาคไทยที่ได้คู่พระนางยังเฉินซิงซุยมาประกบคู่กับหลู่วี่เซียวเมื่อคู่รักนักออกแบบที่โชคชะตาเหวี่ยงพวกเขาให้มาเจอกันในเกมสวมบทบาทเพราะเธอโดนแฟนหนุ่มเทงานมั่นและงานที่ตั้งใจไว้ก็ไม่เป็นอย่างที่หวังทำให้ได้พบกับเขาประธานบริษัทที่ร่วมออกแบบเกมและยังเป็น NPC หนุ่มหล่อสุดฮอตที่ใช้บทบาทในเกมซ่อนตัวตนในอดีตไว้ใต้บทผู้บัญชาการหนุ่มหล่อสุดเจ้าเล่ห์ที่เธออยากเอาชนะเขาให้ได้สักครั้งในเกมเพราะในโลกความเป็นจริงเธอแพ้ให้กับทุกอย่างจนท้อแต่ต่อมามันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นความรักสุดหวานเมื่อประธานหนุ่มหล่อต้องแพ้ทางให้กับเธอผู้มีความมุ่งมั่นและความฝันที่อยากจะเป็นสถาปนิกอีกทั้งพวกเขายังช่วยกันหาความจริงเกี่ยวกับปมเรื่องราวในอดีตที่ผูกมัดทั้งคู่เอาไว้ได้สำเร็จไปดูสกิลการอ่อยผู้แบบเนียนๆของนางเอกที่น่ารักจนคนดูอดยิ้มตามไม่ไหวอยากรู้ว่าฟินขนาดไหนก็ต้องไปดูกันสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีและวิวเรื่องต่อมาวันที่หัวใจเผลอรักซีรีส์แฟนตาซีทะลุมิติที่ได้คู่พระนางยังเฉินซิงซุยมาประกบคู่กับหวังอีหวนเมื่อสตรีมเมอร์สาวระดับท็อปของบริษัทที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันแต่เพราะการไลฟ์สดของเธอเกี่ยวกับนิยายเรื่องหนึ่งที่เธอได้แสดงความคิดเห็นว่าค่านิยมความรักของเรื่องมันล้าสมัยและด้อยค่าผู้หญิงส่วนผู้ชายในเรื่องก็ไม่มีใครควรให้รักทำให้เธอโดนตัดไลฟ์จากหัวหน้าดราม่าถล่มแต่คำพูดของเธอกลับโดนใจเขาประธานหนุ่มหล่อซึ่งกำลังจะเข้าซื้อกิจการบริษัทที่เธอทำงานและยังถามเธอว่าเพราะอะไรผู้ชายในเรื่องถึงไม่มีใครควรให้รักแต่ขณะที่เธอกลับมาไลฟ์สดอีกครั้งเพื่อให้คำตอบเขากับเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอทะลุมิติย้อนเวลาข้ามมาอยู่ในร่างของนางเอกในเรื่องของนิยายที่เธอเคยวิจารณ์ว่าล้าสมัยในปี 1999 และยังได้รับภารกิจให้พิชิตใจเขาบอสหนุ่มสุดเย็นชาซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะสำเร็จแต่พอต้องกลับออกไปให้ได้ดังนั้นเธอจึงวางแผนเข้าหาเขาจากงานทุ่มเทสุดกำลังเพื่อช่วยเขาเอาความมุ่งมั่นเข้าสู้จนทั้งคู่เริ่มค่อยๆเติมเต็มกันและกันจนค่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอเองก็เริ่มพบว่าได้เผลอใจไปรักเขาซะแล้วจนเกิดความลังเลที่จะจากไปตามไปลุ้นกันค่ะว่าภารกิจครั้งนี้เธอจะผ่านไปได้หรือไม่สามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาพึ่งพารักพักพิงฝันซึ่งก็ได้คู่พระนางยังเฉินเฟยหวีมาประกบคู่กับซุนเชียนเป็นซีรีส์ยุค 70 ที่ละมุนมากอีกเรื่องเมื่อเธอยิ่งสาวจิตใจดีและไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆพนักงานในฝ่ายผลิตของโรงงานทอผ้าที่ทุ่มเทสุดกำลังให้ได้เป็นพนักงานดีเด่นเพื่อหวังจะได้รับการเสนอชื่อเข้าเรียนมหาลัยแต่พอเธอเป็นหญิงทำให้ผ่านมาหลายปีก็ยังถูกขัดขวางจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานอยู่ดีกระทั่งได้พบกับเขาหนุ่มหล่อจิตใจดีที่แอบชอบเธอมาตั้งแต่เด็กทหารดีเด่นต้นแบบของฟาร์มป่าไม้ซึ่งได้บังเอิญช่วยเหลือพนักงานของโรงงานตอนพายุฝนถล่มบ้านพักจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้เขาความจำเสื่อมจึงถูกยกให้เป็นฮีโร่ของคนในโรงงานและได้รับสวัสดิการบ้านพักฟรีนางเอกจึงอาสาเป็นตัวแทนโรงงานดูแลเขาจนหายเพื่อหวังให้ได้โควต้าเข้าเรียนอีกครั้งแต่ก็ยังผิดหวังอยู่ดีและยังรู้มาว่าเพื่อให้เธอได้เรียนต่อพี่ชายยอมไม่กลับมาแต่งงานเพราะต้องสละห้องให้เธอจึงต้องพักเป้าหมายเรื่องเรียนไว้ก่อนและยื่นข้อเสนอแต่งงานปลอมๆกับพระเอกและย้ายออกไปเพื่อให้พี่ชายได้กลับมาและแน่นอนว่าพระเอกก็ตกลงแบบไม่ลังเลพอรักมาตั้งนานแล้วเนาะและเขาก็ตามใจเก่งไม่ว่าความฝันของเธอคืออะไรก็พร้อมซัพพอร์ตเสมอแถมยังข้างรักแบบไม่เบื่อเชื่อเขาเลยตามไปลุ้นกันนะคะว่าบนเส้นทางความรักและความฝันนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมากุหลาบผลิบานในหัวใจเรื่องนี้ได้คู่พระนางยังหลิวหวีหนิงมาประกบคู่กับหวังจือหวนเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของสาวสวยคนหนึ่งซึ่งไม่อินกับความรักเพราะตั้งแต่เด็กจนโตเธอเห็นมุมมองความรักผ่านการถูกหักหลังเป็นส่วนใหญ่และคิดว่ามีแค่ต้องเปิดเผยท่าแท้ของชายเหล่านั้นต่อหน้าพวกเธอถึงจะทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ดังนั้นจึงตัดสินใจใช้ตัวเองแสดงเป็นเหยื่อล่อในความสัมพันธ์แต่ลึกๆนั้นเธอหวังเพียงว่าจะเจอคนที่สิ่งล่อไม่ทำให้เขาหวั่นไหวและจบสวยเหมือนในนิยายแต่คู่รักที่เธอรับงานทดสอบส่วนใหญ่นั้นก็เลิกกันเพราะการปรากฏตัวของเธอกระทั่งได้พบกับเขาหนุ่มหล่อเจ้าของร้านซื้อขายแบรนด์เนมที่ทำให้ความคิดของเธอเปลี่ยนไปและยังเป็นคนแรกที่วิจารณ์สิ่งที่เธอเคยทำกับเพื่อนเขาว่าเป็นสิ่งที่ผิดโดยวิธีการสร้างหลักฐานแบบตั้งใจเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการทำให้เธอได้ทบทวนตัวเองและค่อยๆเอาชนะความไม่มั่นใจในความรักเรียนรู้จากเขาและคนรอบข้างผ่านมุมมองความรักหลากหลายรูปแบบที่มีทั้งทุกข์และสุขจนทั้งคู่ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันเป็นซีรีส์น่าดูอีกหนึ่งเรื่องที่ถ่ายทอดมุมมองความรักหลากหลายรูปแบบในวัยทำงานใครชื่นชอบแนวนี้ก็ไปดูกันสามารถรับชมได้ทาง VTVเรื่องต่อมาวันที่เปล่งประกายของสองเราเรื่องนี้นำแสดงโดยจางจึ้งอีกวนเสี่ยวถงและสวีรั่วหานซีรีส์แนวความรักมิตรภาพที่ให้กลิ่นอายในยุค 90
เล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มสาวจากครอบครัวโรงงานฐานการผลิตดินปืนระดับแนวหน้าของประเทศของเมืองแห่งหนึ่งปี 1990 ที่พวกเขารู้จักกันเพราะครอบครัวทำงานในโรงงานซึ่งก็มีพระเอกเด็กหนุ่มหัวหน้าแก๊งที่อาศัยอยู่กับย่าเซียนเลยเด็กเนิร์ดเรียนดีและเธอหญิงสาวสายลุยที่ผู้ชายไม่กล้าหือพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมที่มันได้หล่อหลอมจนเกิดเป็นเรื่องราวความรักความผูกพันของมิตรภาพกระทั่งต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตในวัยมหาลัยและวัยทำงานเพื่อตามหาความฝันผ่านทั้งทุกข์และสุขในสังคมที่พวกเขาไม่คุ้นเคยจนมันค่อยๆหล่อหลอมให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเผชิญกับอุปสรรคอย่างไม่เกรงกลัวตามไปลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเส้นทางแบบไหนที่พวกเขาจะเลือกเดินสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องต่อมา800 เมตรคดีปิดตายมรณะเรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างสุวิข่ายมาประกบคู่กับเติงเอินซีซีรีส์สืบสวนอาชญากรรมเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเมืองถ่านหินของรัฐแห่งหนึ่งซึ่งมีการพบศพหญิงสาวปริศนาสภาพศพไหม้เกรียมจากการถ่านหินลุกไหม้และตายอย่างมีเงื่อนงำทำให้พ่อพระเอกตำรวจตรงฉินมากความสามารถลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบแต่กลับพบว่าศพมีลักษณะคล้ายกับศพของคู่มั่นเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อ25 ปีก่อนที่คนร้ายยังลอยนวลจึงรวมสืบอย่างจริงจังกระทั่งได้พบว่าบนตัวของศพพบเศษขวดของสารเสพติดชนิดหนึ่งจึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปูพรมตรวจสอบคนในอำเภออย่างเข้มงวดแต่หารู้ไหมว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเขาอย่างพระเอกที่เพราะต้องการเงินมาฟอกไตให้กับนางเอกที่เป็นแฟนสาวพวกเขาเปิดร้านสเก็ตบังหน้าแต่เบื้องหลังกับรับยาจากพ่อค้ามาจำหน่ายให้กับคนในอำเภอโดยทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำมาได้ค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คิดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่และพ่อผู้เป็นตำรวจซึ่งยึดมั่นในหน้าที่ความถูกต้องเหนือสิ่งใดแต่คำว่าครอบครัวก็สำคัญไม่แพ้กันตามไปลุ้นกันนะคะว่าภายใต้สถานการณ์ที่ต้องเลือกพวกเขาจะผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาคำสารภาพคืนราตรีเรื่องนี้นำแสดงโดยหานเว่ยหมิงหวังเฮอร์ตี้และเหรินมินซีรีส์แนวอาชญากรรมอีกหนึ่งเรื่องที่ได้บอกเล่าเรื่องราวในปี 1997 เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่ตึกแห่งหนึ่งบนชั้น 18 ที่ก่อนหน้านี้เคยเปิดเป็นคลับลักลอบค้าประเวณีทำให้ถูกกวาดล้างและปิดไปต่อมากับมีคนพบหญิงสาวแบกชายชราขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 18 แต่เมื่อเปิดประตูลิฟต์ออกคู่กับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจนเกิดเป็นคำพูดติดปากหยวนหลงหลี่ตำนานผีชั้น 18 ดังนั้นเพื่อให้คนในชุมชนสบายใจคดีนี้จึงถูกมอบหมายให้ตำรวจอาวุโสมากประสบการณ์และเขาตำรวจหนุ่มไฟแรงจบใหม่หัวกะทิจากวิทยาลัยตำรวจที่เชื่อมาโดยตลอดว่าทุกเรื่องสามารถใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ทำให้เจนใหม่ที่ทฤษฎีแน่นเปี้ยและเจนเก่าที่เก่าประสบการณ์ที่นิสัยต่างกันคนละขั้วต้องมารวมตัวเป็นคู่หูจับคู่สืบสวนแม้ว่าเขาจะหาหลักฐานอย่างสุดกำลังแต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เหมือนมีคนจงใจปิดบังข้อมูลจนรู้สึกหมดกำลังใจจึงขอย้ายตำแหน่งไปสอนหนังสือในเมืองหลวงแทน18 ปีต่อมาเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งทำให้ตำรวจรุ่นพี่ที่เกษียณแล้วและเขาที่ตอนนี้เป็นอาจารย์กลับมาร่วมมือกันสืบหาความจริงอีกครั้งและครั้งนี้ก็ได้ตำรวจสาวซึ่งเป็นลูกของตำรวจรุ่นพี่เข้ามาร่วมสืบด้วยตามไปลุ้นกันนะคะว่าการกลับมาครั้งนี้พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่สามารถรับชมได้ทางYoukuและ True Vision Now เรื่องต่อมาคำลวงซ้อนรักที่ได้คู่พระนางอย่างจงฮั่นเหลียงมาประกบคู่กับจูจูถ่ายทอดเรื่องราวของคู่สามีภรรยาที่สมบูรณ์แบบคู่หนึ่งซึ่งสามีเก่งทำงานดูแลครอบครัวจนผู้คนต่างรู้จักในแวดวงของธุรกิจทัวร์ส่วนภรรยาสาวสวยแม้จะจบจากคณะการจัดการโรงแรมแต่ยอมทิ้งความฝันหลังเรียนจบเพื่อแต่งงานเป็นหลังบ้านที่ดีคอยซัพพอร์ตให้สามีได้ทำงานอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลอะไรแต่แล้วในวันฉลองครบรอบแต่งงาน10 ปีเธอกลับพบว่าสามีแอบนอกใจทำให้ทุกอย่างพังทลายลงชีวิตในวัย30 บวกถูกมองว่าเกาะสามีกินจึงตัดสินใจหย่าและบอกกับตัวเองว่าต่อจากนี้เธอจะทำตามความฝันและทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่มันกลับไม่ง่ายเพราะด้วยวัยและไม่มีประสบการณ์จึงเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งของเซี่ยงไฮ้ที่ต้องรับแรงกระแทกจากทุกด้านทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจนท้อและเธอเริ่มถอดใจแต่คำพูดของเขาผู้จัดการโรงแรมหนุ่มหล่อมากประสบการณ์ผู้ที่ไม่ว่าสถานการณ์จะหนักหน่วงขนาดไหนเขาก็ปิดดีลได้เสมอมันกับจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับเธออีกครั้งจึงค่อยๆเรียนรู้จากเขาใช้ความพยายามและความสามารถที่มีคอยพาตัวเองก้าวขึ้นไปทีละก้าวโดยมีเขาคอยแนะนำอยู่ไม่ห่างตามไปลุ้นกันนะคะว่าเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนี้พวกเขาจะจับมือก้าวผ่านไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องต่อมาอาชญากรรม IQ ต่ำซีรีส์แนวสืบสวนสายฮาที่กระแสตอบรับดีอีกหนึ่งเรื่องนี้นำแสดงโดยหวังเจียวและเถียนซีเว่ยเล่าเรื่องราวของตำรวจสืบสวนผู้มีประสบการณ์มากกว่า10 ปีแต่เพื่อนรุ่นเดียวกันกับนำหน้าเขาไปหมดแล้วมีแค่เขาที่ปัจจุบันถูกย้ายมาเป็นหัวหน้าแผนกดูแลข้าราชการบำนาญของสถานีตำรวจเมืองผิงอันผู้ที่ความมุ่งมั่นและอุดมการณ์เต็มเปี่ยมแต่ผลงานกับรั้งท้ายไม่ก้าวหน้าสักที
ดังนั้นอธิบดีจึงยื่นข้อเสนอให้เขาย้ายไปประจำการชั่วคราวที่ซานจางโคเพื่อรื้อคดีการตายของรองผู้กำกับเมื่อครึ่งปีก่อนซึ่งตอนนั้นเขากับเพื่อนสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ต่อมาเพราะมีการร้องเรียนคดีดังกล่าวว่าเป็นฆาตกรรมจึงต้องรับหน้าที่สืบหาความจริงให้กระจ่างภายใน1 ปีเพื่อทำผลงานเลื่อนตำแหน่งแต่พอไม่มีใครอยากทำงานกับเขาหวยเลยมาออกที่เธอตำรวจสืบสวนดาวรุ่งพุ่งแรงของกรมที่เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาอาชญากรรมซึ่งกรมวางแผนจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นพิเศษและเป็นคู่หูคนแรกที่เชื่อมั่นในตัวรุ่นพี่อย่างเขาแต่มาถึงไม่นานเพื่อนที่ร่วมสืบคดีกับเขาปีนั้นกับเสียชีวิตอย่างปริศนาและหลักฐานก็ชี้มาที่เขาระหว่างที่กำลังหาหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองคู่หูดวงเฮงกับจับกุมฆาตกรต่อเนื่องที่ทางการตามหาตัวมาหลายปีได้โดยบังเอิญและได้รับชื่อเสียงมาแบบฟลุกๆและฆาตกรรายนี้ก็ยังมีเบาะแสที่เชื่อมโยงคดีเก่าซึ่งพวกเขาตามสืบไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่สามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาเพลงรักแห่งคัชกาเรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างกัวจินเฉินมาประกบคู่กับหลี่หลานตีเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่เติบโตมาในโรงแรมเก่าแก่กว่า100 ปีที่คัชกาเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ทางประวัติศาสตร์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมพวกเขาอยู่กันแบบครอบครัวโดยมีคุณย่าเจ้าของโรงแรมคอยดูแลเวลาพ่อแม่ไปทำงานกระทั่งจบม.ปลายเธอได้เรียนต่อด้านสถาปนิกที่เซี่ยงไฮ้และได้ทำงานเป็นเซลล์ขายอสังหาทนรับแรงกดดันสารพัดเพื่อหวังสร้างตัวเองให้มั่นคงกระทั่งวันหนึ่งพ่อของเธอเสียชีวิตต่อมาก็โดนบีบให้ออกจากงานบ้านที่ซื้อในเซี่ยงไฮ้ก็ยุติโครงการไปทุกอย่างมันพังแบบไม่มีชิ้นดีจึงตัดสินใจกลับไปตั้งหลักที่คัชกาและที่นี่ก็ทำให้เธอได้เจอกับเขาที่เดินทางไปเมืองนั้นเพื่อต้องการเช่าบ้านทำโฮมสเตย์ซึ่งความมองโลกในแง่ดีของเขาได้เปลี่ยนมุมมองความคิดเธอให้เห็นว่าทุกคนต่างก็มีเวลาที่สุขและเศร้าด้วยกันทั้งนั้นและความสุขสามารถสร้างขึ้นได้จากสิ่งรอบตัวทำให้ต่อมาทั้งคู่ได้ร่วมมือกันออกแบบโรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ให้ทันสมัยโดยคงกลิ่นอายและรูปลักษณ์เดิมๆไว้จนต่อมาที่แห่งนี้ได้กลายเป็นที่เยียวยาจิตใจของคนในครอบครัวรวมถึงผู้มาเยือนเป็นซีรีส์ฮิวใจอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ได้มีดีแค่ร้องเต้นแต่ทำให้เราได้เห็นในทุกด้านของชีวิตและได้ข้อคิดเยอะเลยเรื่องนี้มี8 ตอนนะคะสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาพราวหรือเป่งรักประกายฝันที่ได้คู่พระนางอย่างหลี่หยุนรุ่ยมาประกบคู่กับกวนเสี่ยวถงเล่าเรื่องราวของคุณหนูจากตระกูลเศรษฐีนักธุรกิจที่ชีวิตดีๆแต่ต่อมาเมื่อแม่เสียชีวิตธุรกิจของครอบครัวก็มีปัญหาทำให้ถูกตัดสิทธิ์ในการเรียนต่อพอจึงส่งเธอมาอยู่กับน้าสาวเพื่อนของแม่ที่หมู่บ้านเล็กๆบนเกาะซึ่งการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่แตกต่างจากเมืองใหญ่โดยสิ้นเชิงทั้งยังต้องมาใช้ห้องร่วมกับเขาลูกชายน้าสาวซึ่งลุคของเขาเธอเห็นตอนแรกก็ขัดใจแต่เขาก็เป็นคนดีที่ใส่ใจเธอที่หนึ่งและยังเก่งทุกอย่างแม้ว่าเขาต้องพักการเรียนไปเกือบ2 ปีเพราะภาระหนี้สินของครอบครัวจึงต้องหาเงินช่วยแม่แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่ายายน้องอยากได้อะไรพี่เขาก็ไม่เคยขาดหน้าที่มาอ้างแต่จริงๆแอบปิ๊งเธอไปแล้วทำให้ต่อมาเธอตัดสินใจเรียนที่นี่เพื่อสอบเข้ามหาลัยอีกครั้งและยังโน้มน้าวเขาให้ยอมกลับมาเรียนใหม่ด้วยกันแค่นั้นแหละจากความใกล้ชิดมันก็ค่อยๆเริ่มก่อตัวเป็นความรักสุดฟินตามไปลุ้นกันนะคะว่าเส้นทางความรักความฝันของทั้งคู่ที่ครอบครัวแตกสลายพวกเขาจะเยียวยาหัวใจกันและกันได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง Mango TV และวิวเรื่องต่อมาบันทึกคดีแดนใต้เรื่องนี้นำแสดงโดยจางซินเฉิงติงหวีซีและเจียงเพ่ยเหยาซีรีส์แนวแฟนตาซีสืบสวนผจญภัยเมื่อเกิดคดีประหลาดที่มีคนตายผิดปกติจำนวนมากและอาจเกี่ยวข้องกับรูปปั้นปริศนาทำให้องค์กรลับยังหอจดหมายเหตุซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากตระกูลจางที่เก่าแก่และทุกคนในองค์กรมีความสามารถเหนือกว่าคนธรรมดาซึ่งหน้าที่ของพวกเขาก็คือช่วยรัฐบาลจับกลุ่มอาชญากรที่อันตรายเป็นพิเศษจึงต้องปิดบังตัวตนจากคนภายนอกและคดีนี้ก็ตกเป็นของคู่หูนักสืบฝึกหัดรุ่นใหม่ไฟแรงมีสายต่างกันสุดขั้วซึ่งมาพร้อมกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่ไม่ธรรมดาและยังเป็นคดีแรกที่พวกเขารับผิดชอบหลังจากถูกส่งมาที่ทะเลใต้นี้ซึ่งดูเหมือนจะปิดคดีได้อย่างสวยงามแต่จริงๆแล้วมันแค่เริ่มต้นเพราะต่อมามันค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับคดีต่างๆที่มีจุดร่วมเดียวกันที่เกี่ยวข้องกับรูปปั้นประหลาดที่พวกเขาสืบพบว่าอาจมีใครบางคนใช้มันในการควบคุมมนุษย์ให้กลายเป็นทาสสามารถชี้เป็นชี้ตายและใช้เรื่องนี้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างทั้งยังอันตรายกว่าที่พวกเขาคิดตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่และการไขปริศนาที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้จริงๆแล้วมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่สามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาเมื่อรักส่องประกายที่ได้คู่พระนางยังฐานเจี้ยนซื่อมาประกบคู่กับหวังชูหรันเล่าเรื่องราวของนักวางแผนการเงินสาวสวยมากความสามารถจากบริษัทด้านการเงินระดับแนวหน้าแต่ทว่าเธอกลับเลือกทำงานเป็นฝ่ายแบ็กออฟฟิศเพราะอยากมีเวลาให้กับแฟนและวางแผนดาวบ้านเพื่อสร้างครอบครัวในอนาคตแต่ต่อมากับถูกแฟนบอกเลิกและยังถูกปลดออกจากงานทุกอย่างพังทลายไปพร้อมกันและบ้านที่พึ่งดาวก็ยังต้องผ่อนทำให้ต้องแบ่งบ้านเช่าร่วมกับเขาหนุ่มหล่อจบนอกผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยากพิสูจน์ตัวเองและไม่อยากพึ่งครอบครัวจนถูกแฟนสาวบอกเลิกเช่นกันและเพราะข้อจำกัดทางการเงินของทั้งคู่ทำให้ต้องอยู่ร่วมกันฉันมิตรในฐานะเจ้าของห้องกับผู้เช่าซึ่งต่อมาเขาก็ได้จุดประกายความฝันในการทำงานของเธออีกครั้งและความสามารถของทั้งคู่ก็ซัพพอร์ตงานของกันและกันได้เป็นอย่างดีจนได้กลายเป็นพันธมิตรทางธุรกิจความใกล้ชิดมันกับค่อยๆเติมเต็มสิ่ง
สิ่งที่พวกเขาขาดหายจนกลายเป็นความรักครั้งใหม่ที่ใช่ของทั้งคู่อยากรู้ว่าฟินขนาดไหนก็ต้องไปดูกันสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาฤดูร้อนนิรันดร์ที่ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างโจเคอร์วีมาประกบคู่กับเปาซังเอินเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความผูกพันของเขาและเธอที่เริ่มต้นในวัยมัธยมปลายของปี 2016 เมื่อเด็กสาวม.ปลายที่ซ่อนความแตกสลายในอดีตไว้แต่กลับไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเธอโตมากับย่าตั้งแต่เด็กขยันและมุ่งมั่นจนผลการเรียนติดระดับท็อปสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างสบายแต่ต้องหยุดความฝันไว้เพราะการป่วยของย่าและภาระหนี้สินของครอบครัวและเขาเพื่อนร่วมชั้นหนุ่มหล่อลุคแบดทายาทนักธุรกิจแต่ชีวิตกับถูกบงการจากผู้เป็นพ่อแต่การพบกันของทั้งคู่มันกลับค่อยๆดึงพวกเขาจากความมืดมิดและเหน็บหนาวให้กลับมาสว่างและอบอุ่นอีกครั้งผ่านเรื่องราวความรักที่เริ่มต้นจากม.ปลายซึ่งก็มีทั้งทุกข์และสุขให้พวกเขาได้เรียนรู้เข้าใจกันและกันแต่ต่อมาเพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทั้งคู่ต้องห่างกันไปกระทั่งได้พบกันใหม่อีกครั้งในวัยทำงานที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรู้สึกในใจของพวกเขากลับเหมือนเดิมตามไปลุ้นกันนะคะว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งของทั้งคู่จะทำให้คนดูใจฟูขนาดไหนสามารถรับชมได้ทาง True Vision Now ปิดจบกันที่เรื่องสุดท้ายของครึ่งปีแรกกันค่ะซึ่งนั่นก็คือเรื่องการมาเยือนของคืนวันวานเรื่องนี้นำแสดงโดยถงเต้าเว่ยหวังเจียเจียและมาซูเป็นซีรีส์แนวสืบสวนระทึกขวัญที่ได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเจ้าของร้านบะหมี่และภรรยาที่ต่างซ่อนเรื่องราวในอดีตอันดำมืดของตนไว้ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสงบสุขที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปเมื่ออดีตของภรรยาที่เคยทำงานในไนท์คลับถูกเปิดเผยจากการแบล็กเมลของเพื่อนเก่าและความลับของสามีอย่างเขาที่ซ่อนไว้มานานนับ20 ปีก็ถูกเปิดเผยจากคนคนหนึ่งซึ่งต้องการแก้แค้นเช่นกันทำให้ต่อมาทั้งคู่ต้องเข้าไปพัวพันกับแผนการอันซับซ้อนจากอดีตที่อาจเกี่ยวข้องกับตระกูลผู้ทรงอำนาจดังนั้นครั้งนี้ทั้งคู่จึงเปลี่ยนจากการตั้งรับไปเป็นการโต้กลับอย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องครอบครัวของพวกเขาให้ได้ตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีและนี่ก็คือซีรีส์น่าดูในปัจจุบันครึ่งปีแรกที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย